ังจะเดินมาข้ามถนนอีกฝั่งนึงหนูเห็นธงมันลงแล้วค่ะแล้วมันก็พุ่งมาแบบไม่ทันเห็นเลยค่ะไม่รู้ตัวเลยค่ะช้ำไปทั้งตัวเลยค่ะยังมีเกรงๆกลัวๆถนนอยู่ค่ะก็คือถ้าข้ามก็คือต้องข้ามกับเพื่อนค่ะข้ามคนเดียวก็ไม่กล้าค่ะอยากจะบอกว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตค่ะแล้วก็ให้ดูทางด้วยค่ะเวลามีคนข้ามถนนให้ระมัดระวังคนมีสติค่ะทั้งคนเฉลยแล้วก็คนใช้ถนนค่ะเป็นปมที่อยู่ในใจเด็กณตอนนี้ก็ยังอยู่ค่ะประมาททุกคืนเลยค่ะตอนนอนกลางคืนค่ะตะโกนร้องค่ะร้องแบบมีคนจะขับรถชนหนูก็เลยแบบต้องมานั่งมานอนกอดทุกวันที่จริงแผลกายนั้นมันก็รักษาหายนะฮะแต่แผลในใจมันเป็นแผลที่ติดตัวกับเราไปตลอดนะฮะว่าเราเชื่อมั่นในธรรมในความปลอดภัยของธรรมลายแต่ที่ไหนได้มันไม่ปลอดภัยอย่างที่เราคิดในกรณีนึงอ่ะเขาถูกรถชนอ่ะเขาอาจจะถ้าไม่ตายก็คือพิการประมาทแค่เสี้ยววินาทีแต่ความเสียหายมันตลอดกาล